เบิร์ดมาดูวิธีผัดเส้นยังไงมาลอง2 วันติดเลยจัดร้านเร็วนะเพลงอะไรวะโอ้นะเอารถใหญ่มาพี่โดอ่ะพี่โดเนี่ยขี่รถไป อ๋อรถพี่ก็อยู่นู่นใช่กดล็อกแล้วขั้นตอนแบบนี้แล้วชอบผมนั่งก่อนมึงดูด้วยชอบผมนั่ง